สวัสดีครับชี้ชัดอากาศและพิบัติภัยในวันนี้อยู่กับผมวิติพัฒน์นะครับมาเกาะติดวิกฤตหมอกควันพิษในพื้นที่ภาคเหนือครับหลากหลายปัจจัยครับที่ก่อให้เกิดมลพิษทางภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นการเผาป่าในพื้นที่ของทางภาคเหนือเองรวมถึงหมอกควันที่มาจากภูมิภาคอย่างเพื่อนบ้านของเรานะครับถ้าเรามาดูจากเรื่องของดาวเทียมที่เผยแพร่ณเวลานี้แล้วนะครับเราจะเห็นว่าเวลานี้เนี่ยนอกเหนือจากไฟป่าที่เกิดขึ้นในบ้านเราแล้วนะครับก็จะเห็นว่าในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทั้งพม่ากัมพูชาไทยลาวเวียดนามมีจุดฮอตสปอตหรือที่เรียกว่าจุดความร้อนเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับถ้าเราดูณเวลานี้เองนะครับถ้าในประเทศไทยของเราเนี่ยจะเห็นว่ามีจุดเผาไหม้ที่เกิดไฟป่า 2,938 จุดครับส่วนพื้นที่ที่มากที่สุดนั่นก็คืออยู่ที่พื้นที่พม่าครับ 14,022 จุดนี่เป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดมลภาวะแล้วลอยข้ามแดนเข้ามาสู่บริเวณของพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งเชียงรายแม่ฮ่องสอนรวมถึงเข้ามาถึงจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ผ่านมาประเทศไทยเคยเผชิญกับมลพิษทางอากาศอย่างหนักในปี 2557 และปี 2558 แต่ว่าห่างหายมา 4-5 ปีแล้วในช่วงที่ประสบกับสภาวะเอลนิโญที่เกิดทำให้สภาวะแล้งรุนแรงยาวนานก็ทำให้เกิดไฟป่าอย่างหนักเช่นเดียวกันนะครับกระทบไม่ว่าจะเป็นทั้งเศรษฐกิจการท่องเที่ยวกระทบต่อสุขภาพของประชาชนครับแต่หลังจากนั้นประเทศไทยของเราก็ได้รณรงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเผาป่าการปลูกข้าวโพดโดยที่ขึ้นไปบริเวณของภูเขานะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนอาชีพก็ทำให้สถานการณ์นั้นกลับมาดีขึ้นตามลำดับนะครับแต่ว่าในปีนี้นั้นสถานการณ์หมอกควันกลับมาอีกแล้วหลังจากที่เมื่อสักครู่นะครับทางทั้ง3ท่านได้บอกว่ามาจากสภาวะเอลนิโญนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าจะทำอย่างไรให้พื้นที่บริเวณของประเทศไทยนั้นหมดกับสภาวะปัญหาหมอกควันครับเรามาดูจุดความร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับตั้งแต่ช่วงของเวลา 2 นาฬิกาไปจนถึงช่วงของบ่ายเลยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ย9 จังหวัดภาคเหนือเกิดจุดความร้อน 1,151 จุดนี่เป็นจุดที่เกิดจากการเผาไหม้ต่างๆนะครับรวมถึงการเกิดในพื้นที่ป่าเองเราจะเห็นว่าพื้นที่ทางด้านตะวันตกแม่ฮ่องสอนที่ติดกับจังหวัดตากต่างๆเนี่ยมีจุดความร้อนฮอตสปอตเป็นจำนวนมากรองลงมาก็คือในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นอกจากนี้ก็ยังจะมีที่จังหวัดพะเยาลำปางจังหวัดลำพูนจังหวัดแพร่จังหวัดน่านและโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดภาคเหนือในพื้นที่ต่างๆนั้นมีพื้นที่ที่เป็นแอ่งกระทะครับประกอบกับเมื่อบริเวณความกดอากาศสูงลงมาก็ทำให้พื้นที่ทางด้านภาคเหนือนั้นได้รับการกดทับจากอากาศในช่วงเช้าสภาพอากาศก็จะเย็นๆนะครับแต่ว่าพอเวลาช่วงบ่ายๆเย็นๆมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้ควันพิษนั้นปกคลุมลงมาในบริเวณของพื้นที่ทางด้านตอนบนได้อย่างเต็มที่นะครับนี่ก็เป็นการเกิดจากจุดฮอตสปอตต่างๆที่ทำให้ทางด้านภาคเหนือคำถามก็คือว่าเราจะสามารถหยุดยั้งมลพิษเหล่านี้ได้อย่างไรนอกจากการคุมเข้มในพื้นที่ประเทศไทยของเราเองแล้วเพื่อนบ้านอย่างที่บอกนะครับว่าเกิดจุดความร้อนเกิดการเผาไหม้มากกว่า1จุดที่ผ่านมาบ้านเรายังคงต้องเข้าไปช่วยดับไฟในพื้นที่พม่าเพราะฉะนั้นควันพิษที่เกิดจากพม่าดับได้ยากเวลานี้รอเรื่องของสภาวะอากาศสภาพลมสภาพฝนที่จะเป็นปัจจัยที่ดับฝุ่นพิษเหล่านี้นะครับตราบใดที่เรายังไม่สามารถที่จะดับมลพิษเหล่านี้ได้ก็ยังไม่สามารถที่จะหยุดมลพิษเหล่านี้ได้และมีการประเมินกันนะครับว่าตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายนเป็นต้นไปก็จะคลี่คลายครับเพราะว่าเวลานี้เองนะครับในพื้นที่ภาคเหนือยังอยู่ในฤดูกาลเพาะปลูกของพื้นที่ชาวป่าชาวเขาที่แผ้วถางป่าปลูกข้าวโพดแล้วก็จะเกิดการลักลอบเผาป่าแม้ว่าจะมีมาตรการคุมเข้มก็ตามนะครับมาติดตามเรื่องของสภาพอากาศอื่นๆกันบ้างนะครับพายุฤดูร้อนครับพัดถล่มในพื้นที่บริเวณของจังหวัดสกลนครมาพร้อมกับพายุลูกเห็บครับก็ทำให้พื้นที่หลายพื้นที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักโดยเฉพาะคลิปที่เห็นนี้นี่ก็คือที่จังหวัดสกลนครเป็นพายุลูกเห็บที่ตกกระหน่ำอย่างรุนแรงเลยนะครับที่อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับตั้งแต่ช่วง 16 นาฬิกานะครับหลังจากที่บริเวณความกดอากาศสูงเนี่ยได้เริ่มแผ่ลงมาครับก็ทำให้ความเย็นมาปะทะกับความร้อนที่สะสมอยู่หลายวันนะครับบ้านคำบิดตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิก็ได้รับความเสียหายไป10 หลังคาเรือนนะครับในขณะที่หลายพื้นที่ครับหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือน
พายุลูกเห็บมาก็สร้างความตกใจให้กับชาวบ้าน ซึ่งไม่เคยเห็นหนักขนาดนี้มีภาพที่เป็นภาพมุมกว้างก็จะเห็นว่าลูกเห็บเนี่ยโปรยลงมาอย่างหนักเลยนะครับแล้วก็ไปกระทบกับสังกะสีหลังคาเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับนอกจากนี้ก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่นี่เป็นอีกตัวแปรหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหลังจากที่อุณหภูมิสะสมความร้อนเอาไว้หลายวันและเมื่อวานนี้นอกจากพื้นที่ทางด้านภาคอีสานแล้วพื้นที่ภาคกลางภาคเหนืออุณหภูมิร้อนจัดทั้งนั้นแต่ว่าบริเวณของภาคเหนือเนี่ยมวลอากาศเย็นยังเคลื่อนไปไม่ถึงนะครับก็ทำให้ยังไม่มีพายุฤดูร้อนอาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือส่วนในพื้นที่ของเต่างอยนะครับอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นสภาพความเสียหายที่ไม่ว่าจะเป็นหลังคาที่บังแดดนะครับสำหรับลานพญาเต่างอยที่ประชาชนไปสักการะไปไหว้กันนะครับก็ทำให้ได้รับความเสียหายอย่างที่เห็นนี้นะครับนี่ก็เป็นความเสียหายความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนนะครับทีนี้เรามาดูแผนที่อากาศครับวันนี้ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมอยู่บริเวณของตอนบนของประเทศไทยนะครับในขณะที่ตอนนี้บริเวณความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณของทางด้านภาคอีสานแล้วก็ทะเลจีนใต้แล้วนะครับวันนี้ภาคเหนือครับเฝ้าระวังเลยครับเพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่ปกคลุมประกอบกับความเย็นที่มาปะทะจะเคลื่อนไปบริเวณของภาคเหนือตอนล่างแล้วก็บริเวณของภาคตะวันออกครับเพราะฉะนั้นมาดูพื้นที่เสี่ยงนะครับวันนี้และวันพรุ่งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาคเหนือภาคอีสานจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดที่ต้องเสี่ยงนะครับทางด้านภาคตะวันออกครับรวมถึงอุทัยธานีนครสวรรค์ภาคกลางเมื่อวานนี้ที่นครสวรรค์เนี่ยอุณหภูมิทะยานขึ้นไป41องศาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นร้อนมากๆระวังกันไว้ด้วยภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดนะครับวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะครับและปิดท้ายกันที่สภาพอากาศรายภาคที่จะเกิดขึ้นใน24ชั่วโมงข้างหน้าครับภาคเหนือยังคงมีอากาศร้อนจัดในตอนกลางวันนะครับอุณหภูมิสูงสุดทะยานขึ้นไป41องศาเซลเซียสแล้วนะครับภาคอีสานอากาศร้อนถึงร้อนจัดครับมีพายุฝนฟ้าคะนองวันนี้40%ของพื้นที่ย้ำกันนะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับรวมไปถึงกาฬสินธุ์มุกดาหาร101ยโสธรนครราชสีมาสุรินทร์ศรีสะเกษภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับวันนี้ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่นะครับนครสวรรค์วันนี้อุณหภูมิทะยานขึ้นไป41องศาเซลเซียสเช่นเดียวกับกาญจนบุรีที่คาดว่าจะเจอ41องศาเซลเซียสรวมถึงสุพรรณบุรีด้วยภาคตะวันออกอากาศร้อนมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางแห่งและคาดว่าจะมีลูกเห็บตกบางแห่งด้วยนะครับทั้งนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วครับอุณหภูมิสูงสุดวันนี้39องศาเซลเซียสที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่นะครับเพชรบุรีประจวบนครศรีธรรมราชเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กระบี่ตรังสตูลทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ1เมตรนะครับและปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครวันนี้มีฝนนะครับก็อยู่ที่30%ของพื้นที่ครับส่วนอุณหภูมิสูงสุดวันนี้อยู่ที่39องศาเซลเซียสครับช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็ต้องเฝ้าระมัดระวังดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับทั้งพี่น้องชาวภาคเหนือภาคอีสานพายุฤดูร้อนส่วนภาคกลางอากาศที่ร้อนจัดก็ทำให้เราได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันครับทั้ง3ท่านครับขอบคุณพี่โอ๊ตนะคะ